สวัสดีคณะกรรมการทุกท่านครับ กลุ่มของพวกเรามานำเสนอหัวข้อโครงการชื่อการออกแบบและพัฒนาเครื่องทำความสะอาดกล้องส่องลำไส้ครับที่ปรึกษาโครงการชื่ออาจารย์ภาคภูมิปฐมภาคครับคณะผู้จัดทำธนวัน ไทยตะคุคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีสาขาหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติในโครงการนี้ทำหน้าที่ฮาร์ดแวร์ดีไซน์ Mechanical Design PFD and PNID ครับนายณัฐ นิรุต ทวิภัทร คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ ทำหน้าที่ซอฟต์แวร์ดีไซน์ พวกเราฝึกงานที่บริษัท AI Technology ครับ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา ในอดีตการผ่าตัดใหญ่เช่น การผ่าตัดลำไส้ การผ่าตัดกระดูกสันหลัง เป็นเรื่องที่ยากและใช้บุคลากรทางการแพทย์เป็นจำนวนมากและใช้ระยะเวลานานต่อการผ่าตัดหนึ่งครั้ง ซึ่งทำให้แพทย์ผู้ทำการผ่าตัดหรือแพทย์เฉพาะทางจำเป็นต้องมีความรู้ความสามารถ และในการผ่าตัดหนึ่งครั้งก็จะต้องมีแพทย์เฉพาะทางที่สามารถผ่าตัดได้มากกว่า1 คนขึ้นไป ในกรณีที่มีเหตุฉุกเฉินก็จะสามารถเปลี่ยนมือได้และอวัยวะต่างๆในร่างกายเป็นเรื่องละเอียดอ่อนสร้างความลำบากใจในการผ่าตัดของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจึงมีการสร้างและพัฒนากล้องสำหรับการผ่าตัดขึ้นมามากมายหลายแบบสามารถใช้งานได้หลากหลายเครื่องมือแพทย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเครื่องมือที่ใช้ในการผ่าตัดจำเป็นต้องมีการดูแลเป็นพิเศษดังนั้นเครื่องทำความสะอาดเครื่องมือแพทย์จึงเป็นอุปกรณ์ที่มีความต้องการเป็นอย่างยิ่งเพื่อลดการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์รวมถึงมีมาตรฐานในการทำความสะอาดมากกว่าใช้คนในการทำความสะอาดอย่างไรก็ตามอุปกรณ์ทำความสะอาดเครื่องมือแพทย์ในตลาดขณะนี้ต้องมีการนำเข้าจากต่างประเทศและเป็นอุปกรณ์ดูแลรักษาอุปกรณ์การแพทย์ที่ละเอียดอ่อนซึ่งต้องใช้เทคโนโลยีประกอบกันหลายส่วนทำให้ต้นทุนของเครื่องทำความสะอาดเครื่องมือทางการแพทย์มีราคาสูงดังนั้นทางบริษัท AI Technology จำกัดจึงมีการคิดค้นนวัตกรรมเครื่องทำความสะอาดอุปกรณ์ทางการแพทย์ขึ้นมาคือเครื่องทำความสะอาดกล้องส่องลำไส้ทางการแพทย์หรือเลนส์ที่ใช้ในการผ่าตัดโดยเฉพาะเนื่องด้วยอุปกรณ์ทางการแพทย์มีราคาสูงยิ่งมีเทคโนโลยีประกอบเข้าไปยิ่งราคาสูงมากทำให้ต้นทุนทางธุรกิจทางการแพทย์มีมูลค่าสูงตามไปด้วยทางคณะผู้จัดทำจึงเล็งเห็นถึงการศึกษาคิดค้นการพัฒนาเครื่องทำความสะอาดกล้องส่องลำไส้ขึ้นด้วยวัตถุประสงค์ที่ต้องการลดขั้นตอนในการทำงานของบุคลากรที่ต้องทำหน้าที่ในการทำความสะอาดลดความเสี่ยงในการทำความสะอาดในแบบเดิมที่มีการทำให้ปลอดเชื้ออบไอน้ำอบแก๊สการใช้น้ำยาทำลายเชื้อระดับสูงอาจมีความเสี่ยงต่อสารเคมีของผู้ที่ทำหน้าที่ในการทำความสะอาด คณะผู้จัดทำจึงมีวัตถุประสงค์ที่จะลดความเสี่ยงที่เกิดขึ้นกับร่างกายของบุคลากรทางการแพทย์และลดระยะเวลาในการทำงานให้สะดวกสบายยิ่งขึ้นสำหรับวัตถุประสงค์ส่วนของเครื่องกลนะครับ1เพื่อศึกษาแนวทางการลดต้นทุนของเครื่องทำความสะอาดกล้องส่องลำไส้โดยออกแบบให้เป็นเครื่องต้นแบบผ่านโปรแกรม SolidWorks 2เพื่อศึกษาการออกแบบโครงสร้างของเครื่องทำความสะอาดกล้องส่องลำไส้โดยวิเคราะห์ความแข็งแรงโครงสร้างโดยใช้วิธี Finite Element Analysis ในการคำนวณหาความแข็งแรง 3. เพื่อศึกษาการเลือกใช้วัสดุทางวิศวกรรมในการออกแบบเครื่องทำความสะอาดกล้องส่องลำไส้โดยศึกษาคุณสมบัติของวัสดุและมาตรฐานทางวิศวกรรมสำหรับวัตถุประสงค์ส่วนของไฟฟ้านะครับ 1. เพื่อศึกษาระบบการทำงานของเครื่องทำความสะอาดกล้องส่องลำไส้ 2. เพื่อออกแบบระบบไฟฟ้าและการควบคุมการทำงานของเครื่องทำความสะอาดกล้องส่องลำไส้โดยการใช้ PLC 3. เพื่อออกแบบการแสดงผลของเครื่องทำความสะอาดกล้องส่องลำไส้ผ่านหน้าจอครับขอบเขตในการทำงานเครื่องกล 1. การออกแบบเครื่องทำความสะอาดกล้องส่องลำไส้เป็นเพียงการจัดทำต้นแบบเพื่อนำมาเปรียบเทียบราคาและความคุ้มค่าจากราคาต้นทุนของเครื่องต้นแบบและเครื่องที่มีขายในท้องตลาดเท่านั้น 2. การออกแบบและวิเคราะห์ความแข็งแรงโครงสร้างโดยใช้วิธี Finite Element Analysis ผ่านโปรแกรมขอบเขตในการทำงานไฟฟ้า 1. การออกแบบวงจรไฟฟ้าและการเลือกอุปกรณ์ทางไฟฟ้าเป็นเพียงการจัดทำต้นแบบเพื่อนำมาใช้เป็นตัวอย่างในการออกแบบไฟฟ้าและการเขียนโปรแกรมแรดเดอร์
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับส่วนเครื่องกล 1. สามารถแสดงจุดเสี่ยงที่จะเกิดความเสียหายในโครงสร้างโดยใช้วิธี Finite Element Analysis 2. สามารถนำค่าที่ได้จากการวิเคราะห์ดังกล่าวไปแก้ไขจุดบกพร่องของเครื่องทำความสะอาดกล้องส่องลำไส้ 3. แสดงค่าความคุ้มค่าจากการเปรียบเทียบคุณสมบัติของเครื่องทำความสะอาดกล้องส่องลำไส้ของเครื่องต้นแบบและเครื่องที่มีขายในท้องตลาด ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับส่วนไฟฟ้า 1. สามารถแสดงผลลัพธ์ทางไฟฟ้าเพื่อนำมาเลือกใช้อุปกรณ์ต่างๆ 2. สามารถนำการแสดงผลต่างๆที่เกิดขึ้นในโปรแกรมมาแก้ไขให้เป็นไปตามความต้องการก่อนการสร้างเครื่องทำความสะอาดกล้องส่องลำไส้จริงได้ สำหรับนิยามศัพท์เฉพาะนะครับจำลองแรงกระทำ simulation คือการวิเคราะห์ความแข็งแรงของชิ้นงานออกแบบ 3 มิติ โดยใช้วิธี Finite Element Analysis ในการคำนวณหาความแข็งแรงผ่านคอมพิวเตอร์ครับ 2. ความแข็งแรง ความแข็งแรงคือขีดความสามารถในการรับแรงในขณะที่เกิดความเค้นขึ้น ภายในวัสดุในจุดนั้นๆ 3. โมดูลัสของสภาพยืดหยุ่น คือค่าที่บอกถึงระดับความแข็งแกร่งของวัสดุ ค่าโมดูลัสของวัสดุยังหาค่าลิมิตของอัตราการเปลี่ยนแปลงของความเค้นต่อความเครียดได้อีกด้วย 4. P&ID เป็นไดอะแกรมทางเทคนิคประเภทหนึ่งที่ใช้เพื่อแสดงการเชื่อมต่อระหว่างส่วนประกอบและเครื่องมือวัดของกระบวนการต่างๆครับ คำศัพท์เฉพาะ 1. Wiring Diagram หมายถึงการวางระบบสายไฟ 2. Circuit Breaker หมายถึงอุปกรณ์ที่ใช้ตัดวงจรไฟฟ้าเมื่อมีกระแสไหลผ่านเกินกว่าค่าที่กำหนดหรือเกิดไฟฟ้าลัดวงจร 3. PLC อุปกรณ์ควบคุมการทำงานของเครื่องจักรหรือกระบวนการทำงานต่างๆ โดยภายในมีไมโครโปรเซสเซอร์เป็นตัวสั่งการให้เครื่องจักรทำงาน 4. HMI เป็นการสื่อสารระหว่างผู้ใช้งานกับ PLC หรือหน้าจอแสดงผลต่างๆ ในระบบ สำหรับ working plan ในส่วนของ mechanical section นะครับ เราวางแผนรับหัวข้อกันที่เดือนกันยายนครับ และปัจจุบันกำลังทำถึงขั้นตอนที่ 11 แล้วครับ ก็คือการคำนวณต้นทุนของเครื่องต้นแบบนะครับ จุดสิ้นสุดเราตั้งใจว่าจะสามารถสรุปเล่มได้ภายในเดือนธันวาคมครับ สำหรับ working plan ของ electrical section นะครับ เริ่มรับหัวข้อต้นเดือนกันยาครับ และมีการวางแผนว่าจะสรุปโครงการได้ที่เดือนธันวาคมครับ ปัจจุบันทำถึงขั้นตอนที่ 10 คือการเปรียบเทียบความคุ้มค่ากับเครื่องสแตนดาร์ดครับ พวกเราขอจบการนำเสนอหัวข้อโปรเจกต์เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ